การเขียนกฎหมายให้การสนับสนุนแต่ว่าทางปฏิบัติก็ยังคล้ายๆหากันไม่เจอนะคะร้อนๆจะได้คุยเรื่องนี้เลยผมมองว่ามีทางเหมือนกับที่ผมพูดตอนแรกนะครับว่าให้ฝั่งนู้นรับรองมานะครับเพราะนั้นไปขอให้ทางคุณเก๋ตามเรื่องนี้รับรองคืออยู่ๆเนี่ยเราไม่สามารถให้ใครได้นะครับแล้วทางนู้นเนี่ยจะรู้จักพวกเรามากกว่าเพราะมีทั้งรายชื่อมีทั้งฐานข้อมูลอะไรอยู่รับรองมาว่านี่คือสมมุติว่าถ้ามีสถานีวิทยุชุมชนขอมาโดยที่ไม่ได้บอกอะไรใครเราสามารถเช็คไปทางฝั่งกสทช.ได้ว่านี่เป็นวิทยุชุมชนที่ได้รับการรับรองไหมจริงๆแล้วไม่ต้องมีใบอนุญาตก็ได้นะครับเพราะว่าท่านบอกว่าท่านชุมชนที่มีความพร้อมวันนี้คือสถานีวิทยุชุมชนซึ่งอยู่ในขั้นทดลองของชุมชนที่มีความพร้อมขอการสนับสนุนแล้วฝั่งนู้นรับรองเราพร้อมเลยแต่ตัวของกองทุนเองเนี่ยไม่สามารถไปรับรองเองได้หนึ่งข้อจำกัดด้วยศักยภาพตัวเราเองมีคนอยู่10 คนนะครับข้อ2ข้อจำกัดในเชิงนโยบายก็คือว่าเราไปรับรองก่อนฝั่งนู้นไม่ได้เป็นทับซ้อนเขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้นะครับผมว่าข้อเสนอของอาจารย์ย่าดีมากเลย1ให้ช่วยกันคิดนะครับแต่2ตรงที่ผมเสริมให้ก็คือว่าไปเดินร่วมกับฝั่งนู้นให้เร็วแล้วปัญหาผมว่ามันจะช่วยทุกเราไปเยอะมีอีกอันหนึ่งนะครับถ้าเผื่อไม่ใช่นิติบุคคลแต่ต้องการจะขอรับสนับสนุนเราไม่ต้องการจดนิติบุคคลอาจจะต้องจูงมันมา10 คนก็จูงมาเซ็นทั้ง10 คนหรืออะไรอย่างนั้นซึ่งผมว่ามันไม่สะดวกอันนั้นทางออกทางสหพันธ์หรืออะไรที่ก็อาจจะเป็นทางนะครับแล้วก็พวกเราผมเชื่อว่าพวกเราก็คงมีนักกฎหมายที่จะช่วยกันผมคิดว่าตรงนี้จะแก้ประเด็นที่2เกี่ยวกับการทำงานวิจัยให้เอาไปใช้ได้เฉพาะกรณีเรานะคะจากข้อมูลในเล่มเนี่ยโจทย์ของงานคราวนี้ก็คือเรื่องคุณสมบัติและก็ปัจจัยความพร้อมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีข้อสรุปว่าตัวอย่างที่เราไปศึกษามาเนี่ยคุณสมบัติที่สำคัญนะคะที่จะเป็นตัวส่งเสริมการดำเนินงานของวิชุมชนนะคะเราให้ว่าอะไรคือเราจะต้องเอาข้อมูลทั้งหลายเนี่ยแล้วมาเข้ากรอบใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือคุณสมบัติที่ว่าเนี่ยเป็นคุณสมบัติเรื่องอะไรบ้างแล้วประเมินแล้วว่าคะแนนเท่าไหร่หรือว่าอธิบายคุณสมบัตินั้นเนี่ยยังไงถึงเรียกว่าผ่านยังไงถึงเรียกว่าพร้อมเราต้องมีข้อยุติตรงนี้ในเล่มนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเอาไปเป็นตัวชี้วัดประมาณหนึ่งเนี่ยมันไม่เห็นนะคะเราบอกได้แต่ว่าใครก็ทำอะไรอยู่ตรงไหนแต่ว่าเราไม่สามารถในทางวิจัยชี้เข้าไปนั้นจะช่วยเลยนะคะแล้วก็ปัจจัยความพร้อมเนี่ยนะคะอย่างไรจึงเรียกว่าพร้อมนะคะนักวิจัยต้องไปขมวดเข้ามาว่ายังไงถึงเรียกว่าพร้อมยังไงถึงยังไม่พร้อมยังไงถึงว่าเกือบพร้อมหรือว่ายังไงพร้อมเกินไปแล้วก็ว่าไปนะคะทีนี้มันยังมีอีกค่ะในนี้เนี่ยคำว่าคุณสมบัติและปัจจัยความพร้อมของวิทยุชุมชนหรือของชุมชนเพราะชื่อวิจัยเนี่ยมันเป็นความพร้อมของชุมชนนะคือไม่ใช่เรื่องเล่นคำแต่ว่าเอาให้ชัดเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทำข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยค่ะให้สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ถ้าบอกว่าชุมชนพร้อมอันนี้ก็เป็นประโยชน์คือเราอาจจะทำทั้ง2 ด้านก็ได้แล้วก็อธิบายว่าชุมชนที่มีความพร้อมเนี่ยประกอบไปด้วยคุณสมบัติและปัจจัยแบบนี้แล้วที่เราวิจัยมาเราพบอย่างนี้นะคะ20เราพบ18นะคะอีก2 อันเกือบพร้อมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ชุมชนนะคะที่อยู่ในขั้นนะคะมีปัจจัยพร้อมนะคะดังนั้นเราจะมีคู่กันทั้งตัววิทยุและตัวชุมชนนะคะก็ทำให้เราตอบโจทย์ของการวิจัยได้ค่อนข้างนะคะครบถ้วนแล้วก็ผู้เอาไปใช้เนี่ยเขาเอาไปใช้ได้ตามโจทย์วิจัยและตามที่เราเองเราก็เห็นประโยชน์อยู่นะคะก็สั้นๆลงนะคะสองโน้ตครับก็ผมคิดว่าทั้ง2 ท่านที่นำเสนอก็ผมก็นำเสนอคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะฉีกประเด็นลงมาหน่อยนึงนะครับคิดว่าจริงๆงานวิจัยชิ้นนี้ก็เป็นชุ
ชุมชนที่มีสถานีแล้วนะครับแต่ว่าโจทย์ในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยมันจะมีชุมชนที่ยังไม่มีสถานีกับชุมชนที่มีสถานีแล้วตามมาตรา 51 นะครับเราสามารถตีความได้ว่าเราอาจจะต้องกินความไปถึงโทรทัศน์ชุมชนด้วยนะครับนี่คือชุมชนที่อยากจะมีโทรทัศน์ชุมชนหรือสถานีวิทยุชุมชนมันจะต้องมีหลักการวิธีการในการสนับสนุนแบบหนึ่งแล้วก็ชุมชนที่มีสถานีแล้วเราก็ต้องมีหลักการวิธีการส่งเสริมให้เขาพัฒนาให้มากขึ้นยิ่งนะครับผมก็กลัวว่าจริงๆโจทย์เราจะตอบแค่ว่าจะให้การสนับสนุนชุมชนที่มีสถานีวิทยุเท่านั้นหรือจะกินความไปถึงว่าชุมชนที่ยังไม่มีสถานีเราจะไปทำไงให้เขาพร้อมให้มีสถานีนี้นะครับทีนี้ก็พูดถึงประเด็นเรื่องการแบ่งสรรเงินกองทุนของกสทช.นะครับผมไม่เห็นด้วยที่ว่ากับอาจารย์นะครับว่าน่าจะมีการจัดสรรให้เป็นก้อนๆไปสำหรับวิทยุโทรทัศน์ที่เป็นบริการชุมชนสาธารณะธุรกิจเนี่ยซึ่งเท่าที่ผมอ่านกองทุนจากต่างประเทศอย่างอังกฤษหรือว่าออสเตรเลียเนี่ยเขาประกาศตรงขึ้นมาเลยนะครับผมอาจจะยกตัวอย่างว่านับแต่นี้ไปนะกองทุนเนี่ยจะจัดสรรเงินให้กับวิทยุชุมชนเนี่ยอันนี้ผมประมาณตัวเลขปีละ200 ล้านบาททุกปีเป็นเวลา3 ปีอันนี้ก็ต้องกินความไปถึงโทรทัศน์ชุมชนด้วยเพราะเราคิดว่ามันต้องตามสถานการณ์ว่าปลายปีหรือต้นปีข้างหน้าเนี่ยโทรทัศน์ชุมชนก็จะมีขึ้นแล้วเราจะต้องให้การสนับสนุนเขาอย่างนี้นะครับส่วนข้อที่2นี่มันจะมีการคุณสมบัติที่ของผู้ได้จะขอทุนได้หรือจะจัดสรรทุนได้ที่อาจารย์พนาก็เรียนไว้ทราบว่าท่านน่าจะไปให้กสทช.รับรองอีกทีผมมองว่าถ้ากฎยังเป็นอย่างนี้อยู่เพราะเป็นคำว่าใบอนุญาตกับการทดลองประกอบกิจการเนี่ยมันเป็นคำที่มีปัญหาเนี่ยจะหาวิธีการว่ามันใช่หรือเปล่าหรือว่าจะต้องเปลี่ยนคำในประกาศหรือจะให้กสทช.เนี่ยให้ใบอนุญาตประกอบกิจการเลยเพราะเท่าที่ประเมินแนวโน้มมีตอนเย็นนี้ก็ว่าเขาก็ให้ใบทดลองไปเรื่อยๆ5 ปี 6 ปีจะไม่มีการให้ใบอนุญาตประกอบกิจการเลยอย่างนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ข้างหน้าเป็นอย่างไรนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราไม่ต้องกำหนดว่าเมื่อมีกำหนดวงเงินที่ให้สนับสนุนวิทยุชุมชนนะครับเปลี่ยนคุณสมบัติที่จะเอื้อให้กับพี่น้องที่ทำวิทยุชุมชนหรือที่อยากจะทำทีวีชุมชนเนี่ยสามารถเข้าถึงกองทุนนี้ได้มันมีหนึ่งที่ต่างประเทศเขาก็ทำกันคือว่ากองทุนเนี่ยจะจัดลำดับความสำคัญว่าถ้าพี่น้องขอเรื่องนี้เนี่ยเราจะให้ทันทีเลยเรื่องนี้เรายังไม่ให้อย่างนี้นะครับผมว่างานวิจัยของชิ้นนี้ก็บอกว่าก็มีแล้วว่าควรจะสนับสนุนเรื่องการบริหารให้ความรู้ทางเทคนิคอะไรพวกนี้นะครับมันน่าจะเป็นความสำคัญลำดับแรกที่ว่าถ้าพี่น้องวิทยุชุมชนเขียนกองทุนเพื่อจะขอรับการสนับสนุนเรื่องนี้เนี่ยกสทช.จะให้ภายใน3 ปีนี้เรื่องอื่นนี้เราขอก่อนนะเราอยากจะพัฒนาให้พี่น้องให้มีอะไรดำเนินการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับความจริงมีประเด็นแยกย่อยต่างๆอบรมความรู้ทางเทคโนโลยีก็สำคัญนะครับที่กสทช.น่าจะประกาศเลยกองทุนว่าเราจะให้เรื่องนี้ขอเรื่องอื่นเรายังไม่ให้นะหรือเรื่องการผลิตว่ารายการที่มีเนื้อหาสาระอะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าขอมาเนี้ยก็จะให้อีกอันหนึ่งคือว่ามันจะเป็นประเด็นที่ว่าชนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ไม่มีสถานีตัวเองเนี่ยเราจะทำยังไงถึงจะสนับสนุนให้เขามีสื่อตัวเองอย่างที่ผมเห็นชุมชนอย่างเช่นอุรักาโวยภาคใต้นะครับหรือชุมชนในภาคเหนือที่เป็นชาติพันธุ์ต่างๆอาคามงลาหูอะไรเงี้ยกลุ่มพวกนี้เขาก็ยังไม่มีความรู้อะไรเนี่ยเราสามารถที่จะให้ทุนสนับสนุนไปให้เขามีความรู้ตามกรอบวิชาเรียนคือ5M4P เนี่ยทำไงให้เขาสามารถตั้งสถานีให้ได้อย่างนี้ครับหรือแม้แต่แรงงานที่เราอาจจะปฏิเสธไม่ได้คือแรงงานพม่าที่อยู่ในสมุทรปราการอย่างเงี้ยทำไมเราไม่สนับสนุนให้เขามีสถานีที่ใช้ภาษาของเขาเองเพื่ออันหนึ่งคือว่าเขาจะได้สื่อสารระหว่างกันได้หรือแม้แต่ว่าเวลารับผ่านไทยเนี่ยมีนโยบายต่างๆที่ส่งผลกระทบกับเขาเนี่ยเขาก็สามารถนำเรื่องราวนี้ไปสื่อในสถานีของเขาได้นะครับผมก็คงมีประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ คุณครับทีนี้มี
เพื่อที่จะมาประกอบในเรื่องของการที่จะทำให้เกิดความพร้อมของชุมชนในการดำเนินงานวิทยุชุมชนเรามีความคิดว่าเดี๋ยวนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องของชุมชนที่มีความพร้อมแต่ก่อนค่อยมีวิทยุชุมชนแต่มันเป็นเรื่องของวิทยุชุมชนที่มีความพร้อมแล้วค่อยมีชุมชนเข้ามามันสลับกันเราเป็นมัวนั่งคิดว่าวิทยุชุมชนต้องมันพร้อมแล้วความพร้อมของวิทยุชุมชนมันจะทำยังไงไปดึงเอาชุมชนเข้ามาร่วมผิดครับผมอยากเห็นคำตอบของงานวิจัยนี้ก็คือไปวิจัยชุมชนว่าเขาพร้อมที่จะมีวิทยุชุมชนที่เป็นเครื่องมือของเขาหรือเปล่าส่วนต่างกันนะครับเขาฝากไว้แค่นี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของงานวิจัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากชอบแต่อย่างหนึ่งนะครับอยากที่ทางคุณสาโรจน์ว่านะครับเราเคยมีบทเรียนจากต่างประเทศไหมครับในเรื่องของการสนับสนุนวิทยุชุมชนช่วยบอกหน่อยและที่ไหนโดยมีอย่างนี้นะครับมีต่างประเทศที่ไหนบ้างเลยครับที่สนับสนุนกองทุนกับวิทยุชุมชนหรือไม่และประเทศอะไรบ้างเราจะได้เห็นเราจะได้รู้แล้วก็จะได้เอา best practice เนี่ยนะเอามาใช้ประกอบกับงานวิจัยนี้เพื่อที่จะให้เห็นสนับสนุนกองทุนนี้จริงๆอีกอย่างมันเป็นน้ำหนักครับของทางกสช.ด้วยบอกว่านี่ไงเขาเป็นมาแล้วเป็นสิ่งที่ดีด้วยทำไมเราไม่เอาแบบต่างหรือบริบทมันต่างกันตรงไหนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการมีชุมชนที่ได้รับการสนับสนุนเนี่ยการที่จะสนับสนุนชุมชนเนี่ยสนับสนุนเรื่องอะไรบ้างที่มากกว่าเงินหรือให้เงินอย่างเดียวแล้วก็จัดการเองเลยนะครับแล้วก็วิธีการพิจารณานะครับของต่างประเทศเนี่ยเขาพิจารณาอย่างไรอันนี้เป็นคำถามหมดนะครับคืออยากที่จะให้ทางกสช.โดยท่านประธานกองทุนนะไปดูต่างประเทศไปดูงานต่างประเทศนะฮะจะได้กลับมาบ้านนะฮะชุดอื่นเขาไปเยอะแยะแล้วท่านก็ไปบ้างไปดูนะฮะแล้วก็ช่วยมาบอกเราเพื่อส่งเสริมงานวิจัยนี้ด้วยนะครับแล้วก็วิทยุชุมชนในต่างประเทศแต่ผมอยากจะทราบนะครับเขาเป็นนิติบุคคลหรือเปล่าและความเป็นนิติบุคคลเนี่ยหรือเป็นบุคคลตามกฎหมายเนี่ยกับคำว่าชุมชนเนี่ยซึ่งมันมีบ่งไว้แล้วนะว่าเป็นชุมชนแต่ผมไม่มีเป็นไหนเนี่ยมันตามกฎหมายหรือเปล่าหรือใครรองรับผมต้องไปตั้งอีกหรือว่าให้ผมเนี่ยไปอยู่ในกรอบอีกหรือต้องตรวจบัญชีหรือการกระทำงานต่างๆเนี่ยที่อาจารย์ว่าการเป็นนิติบุคคลชุมชนเป็นนิติบุคคลกระบวนการยุ่งยากครับมันเปลืองครับเปลืองเวลาทำมาหากินของชาวบ้านช่วยหน่อยได้ไหมครับว่าทำให้ยังไงสถานภาพของความเป็นประชาชนเนี่ยมันสูงขึ้นและก็สามารถที่จะใช้สื่อในการสื่อสารของเขาได้อย่างเต็มที่นะครับถามรวมๆนะครับแต่ทั้งหมดนะครับขอบคุณทีมวิจัยนะครับครั้งนี้เพื่อผลประโยชน์ของวิทยุชุมชนจริงๆขอบคุณครับมนตรีถามตอบนิดนึงค่ะมีตัวอย่างที่จำได้ว่าเคยคุยกันเหมือนกันกองทุนเนี่ยนะคะตัวอย่างจากสหรัฐนะคะเขาก็ให้กองทุนกับวิทยุชุมชนเนี่ยค่ะเงินสนับสนุนเขียนโครงการเข้าไปขอหลักการเขาจะมีว่าให้แต่ละสถานีเนี่ยได้รับการอุดหนุนรายได้เนี่ยจากหรือแสวงหารายได้เนี่ยมา3ส่วนเพื่อให้เกิดความสมดุลนะคะก็คือจากกองทุนประมาณ 25-30% อีกส่วนหนึ่งมาจากสมาชิกของสถานีก็ประมาณ 30% อีก 30% ก็จะมาจากการระดมทุนทั่วไปถามว่าทำไมเขามองกรอบแบบนี้แล้วทำไมถึงเรียนอาจารย์ธีรพลว่าช่วยไปทำพายชาร์ตมาให้เราดูว่าทุกวันนี้รายได้ของเรามาจากทางไหนบ้างนะคะเขาอยากให้เราสร้างสมดุลเพื่อไม่ให้เจ้าของเงินในแต่ละส่วนนะคะสมมติอันนี้จัดเป็น3ส่วนเนี่ยไม่ให้มีอิทธิพลครอบงำการทำงานของเรานั่นคือสร้างดุลยภาพของความเป็นอิสระซึ่งเมื่อตอนเช้าได้ยินถ
มีตัวอย่างของประเทศออสเตรเลียนะครับเขาก็จะภาคหน่วยงานกำกับดูแลของออสเตรเลียเนี่ยก็จะจัดสรรเงินให้กับเขาเรียกว่ามูลนิธิสื่อประชาชนนะครับปีแล้วก็มีจำนวนเงินที่แน่นอน แล้วก็เป็นให้มูลนิธินี้ก็จะจัดสรรเงินเป็นเงินช่วยเหลือด้านต่างๆเยอะแยะผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของประเทศออสเตรเลียนะครับอีกประเทศหนึ่งคือสหราชอาณาจักรเขาจัดตั้งกองทุนขึ้นมาชัดเจนเขาเรียกว่า Community Radio Fund กลไกที่สร้างขึ้นมาคือเขาจะสร้างคณะกรรมการขึ้นมาอยู่3 คนอะไรที่มาพิจารณาทุนโดยเฉพาะอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าจริงๆงานวิจัยชิ้นนี้ว่าเราจะสร้างกลไกในการจัดสรรเงินให้กับวิทยุชุมชนสำหรับประเทศไทยเนี่ยกลไกแบบไหนมันถึงจะเหมาะสมแล้วก็ไม่ก็เป็นไปตามกฎหมายไทยนะว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะครับก็ศึกษาตัวอย่างจากต่างประเทศได้ครับขอบคุณครับ เชิญครับแนะนำตัวด้วยครับ ครับผมสิบตำรวจโทสมชายศรีเย็นนะครับ วันนี้นะครับผมมองว่ากองทุนวิจัยนะครับ วันนี้น่าจะจัดการอบรมเจ้าหน้าที่ของกสทก่อนเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ของกสทเองยังไม่รู้เลยว่าวิทยุชุมชนต้องมีอุดมคติอย่างไร มีปรัชญาอะไรของเขานะครับวิทยุธุรกิจเขามีอย่างไรหรือสาธารณะมีอย่างไร น่าจะอบรมเจ้าที่ก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องเถียงกันบ่อย แล้วสิทธิ์ของวิทยุชุมชนวันนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ เกิดขึ้นวันที่เขาไปจดแจ้งกับกสทช.หรือไม่ เพราะว่าอย่างกลุ่มคนเนี่ยบอกว่าอาจจะไม่ใช่นิติบุคคล แต่ตั้งเป็นกลุ่มคนเนี่ยกสทช.ก็น่าจะออกหนังสือรับรองกลุ่มคนเหล่านั้นซะเพื่อเป็นหลักฐานในการยื่นขอใช้เงินกองทุนหรือว่ากิจกรรมต่างๆของกสทช.นะครับอันที่สองแล้วเรื่องของขบวนการเข้าถึงกองทุนเนี่ยวิทยุชุมชนหรือวิทยุสาธารณะที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ยจะเข้าถึงได้อย่างไรจะยากอย่างง่ายหรือความเหมาะสมของใครของเจ้าที่กสทช.เองหรือว่าคนที่เป็นวิทยุชุมชนว่าเหมาะสมไอ้ความเหมาะสมนี่มันจะแตกต่างกันเลยคิดกับคนละแบบกสทช.น่าจะมีนะครับประกาศหลักเกณฑ์ให้ชัดเจนว่าการที่จะเข้าถึงกองทุนได้จะต้องมีหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับแล้วเงินระดับหนุนเหล่านั้นนำไปใช้ในเรื่องอะไรได้บ้างกรอบกว้างๆนะครับอย่าให้แคบมากนะครับและอีกส่วนหนึ่งวันนี้นะครับคำว่ากลุ่มคนเนี่ยมันสามารถจะมีช่องทางอีกหลายช่องทางในการที่จะทำให้เขาเป็นนิติบุคคลได้อย่างเช่นกลุ่มคนไปจดทะเบียนกับสภาองค์กรชุมชนนะครับไปจดเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์หรือจะจดในนามของหน่วยงานต่างๆก็น่าจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับวันนี้กสทช.นะครับโดยเฉพาะกองทุนวิจัยได้สนับสนุนวิทยุชุมชนไปมากน้อยเท่าไหร่แล้วครับขอบคุณมากครับ มีข้อเสนอแนะซึ่งดีๆนะครับเชิญท่านต่อไปเลยครับเดี๋ยวจะตอบทีเดียวเดี๋ยวก่อนนะครับเรามีเวลาอีกแค่5 นาทีขออีก2 คนคือท่านผู้ชายคนนี้แล้วก็ป้าช่วงบ่ายเรามีเวลากันเชิญดูก่อนครับ ครับผมบุญจันทร์จันทร์นอกครับจากวิทยุชุมชนคนเหนือเกิดครับก็ไม่มีความคิดเห็นแต่เกิดความถามเกิดความรู้สึกครับว่าถ้าประชาชนนี้ทำไมจะได้อะไรอย่างนี้มันแสนยากแสนเข็ญเหลือเกินครับมันจะได้เกิดมาทีหนึ่งมันต้องโดนยาคุมหลายขนาดมากนะครับไม่รู้ว่ายาต่างประเทศยาภายในประเทศยาเถื่อนมันต้องกินหมดครับเพราะฉะนั้นเลยเกิดได้ยากจริงๆก็วิทยุชุมชนเนี่ยครับที่ตั้งมาแล้วเนี่ย5 ถึง 10 ปีที่พวกเรามานั่งกันเนี่ยผมอยากจะถามว่ายังไม่พร้อมเหรอยังไม่คิดแข็งพอเหรอทำไมต้องไปดูต่างประเทศอีกทำไมต้องไปดูที่อื่นอีกไม่จำเป็นต้องไปดูก็ได้ครับขอให้ไปดูจริงๆของพวกเรานี่ก่อนก็ได้อันนี้ผมฝากไว้อยากให้ไปดูจริงๆไม่ใช่ดูเอกสารในห้องแอร์ถ้าห้องแอร์นี่เราไม่ทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับขอให้ไปดูแล้วก็เงินที่มีอยู่แล้วเนี่ยจะให้ก็ให้ไปเลยนะไม่ต้องพิจารณาอะไรมากมายอย่างนี้ไม่ได้กินสักทีครับคนที่รอกินนี้ตายไปหลายคนแล้วแล้วผมก็กำลังจะตายเหมือนกันนะครับอันนี้อยากจะฝากแค่นี้ครับ ครับขอบคุณ ผมไม่คิดว่าจะทำ
ริวัฒน์มากนะครับวิทยุชุมชนสวนป่าห้วยพูดจังหวัดพัทลุงครับผมติดใจคำว่ารับรองหรือว่าเป็นนิติบุคคลนะครับแท้จริงแล้วผมว่ารัฐธรรมนูญรับรองอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากฎหมายของกสทชนี่เป็นกฎหมายปฏิบัติที่สถานะมันต่ำกว่ารัฐธรรมนูญอีกนะครับผมว่าไม่จำเป็นต้องรับรองนะครับเอาตามรัฐธรรมนูญครับแค่นี้ครับ ครับคุณสุเทพคุณแม่ต้องไปยืนที่ไมค์นะ ครับผมสวัสดีครับคุณเจริญเลยนะครับขออยากใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับผมคิดว่าประเด็นที่งานวิจัยนี้เสนอเนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ข้อเสนอของวิทยากรซึ่งตั้งคำถามประกอบกับการทำงานของกองทุนที่ดูเป็นประเด็นที่ถูกคำถามมากถ้าดูตามเงื่อนไขกฎหมายซึ่งที่อ้างผมว่าอาจจะต้องดูเงื่อนไขของกฎหมายด้วยกฎหมายระบุไว้ว่าให้ปตชเนี่ยส่งเสริมชุมชนที่มีความพร้อมในการเป็นผู้รับใบอนุญาตดังนั้นคำถามคือว่างานวิจัยนี้จะตอบได้ไหมว่าใครคือชุมชนที่มีความพร้อมระดับใดถ้าพร้อมมากหมายความว่าอาจจะตัดสินชุมชนอื่นใช่หรือไม่นะครับคราวนี้ถ้าตอบในลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเสร็จแล้วกสทชจะส่งเสริมให้เป็นผู้รับใบอนุญาตได้ด้วยกระบวนการอะไรจะเรื่องสิทธิ์เรื่องเครื่องเรื่องอะไรต่างๆก็ทำไปตอนนี้ย้อนกลับมาว่าต้องเป็นผู้รับใบอนุญาตหรือไม่คำตอบกฎหมายนี้บอกไว้ชัดเจนแล้วส่งเสริมชุมชนให้เป็นผู้มีความพร้อมในการเป็นผู้รับใบอนุญาตดังนั้นแทบจะไม่ต้องถามเลยว่าจะต้องเป็นใบอนุญาตทดลองหรือว่าใบอนุญาตประกอบกิจการถูกไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นใบอนุญาตที่ทดลองประกอบกิจการในวันนี้อยู่แล้วแม้จะไม่ใช่อนุญาตจริงก็ตามแน่นอนว่านี่คือตัวชี้วัดความพร้อมที่แทบจะไม่ต้องวิจัยดังนั้นการทำที่เราจะต้องไปสู่คำถามว่าทำอะไรเนี่ยอาจจะเป็นโจทย์แรกว่ากลุ่มเหล่านี้จะได้รับการทำอย่างไรมากกว่าส่วนกลุ่มที่จะต้องจัดสรรขึ้น 20% หลังจากที่มีการประกาศแผนดิจิตอลแล้วประกาศใช้นะครับซึ่งแน่นอนว่าปลายปีนี้คงเกิดแน่นอนนั่นก็หมายความว่าชุมชนที่เหลืออยู่จะต้องได้รับการจัดสรรขึ้นในเรื่อง 20% นี้และจะต้องได้รับการส่งเสริมด้วยกระบวนการที่แตกต่างจากกลุ่มนี้ใช่หรือไม่ดังนั้นโจทย์เรื่องทดลองหรือไม่ทดลองผมคิดว่าน่าจะต้องถูกข้ามคนไม่น่าพะวงอยู่กับโจทย์นี้แต่ส่วนเรื่องนิติบุคคลอันนั้นต้องไปว่ากันอีกเรื่องหนึงนะครับสั้นๆครับขอบคุณครับ ท่านสุดท้ายสุดท้าย ค่ะดิฉันนิเวศประจุสมัยจากสถานีวิทยุชุมชนชาวนนทบุรีนะคะค่ะขอเอ่ยถึงเรื่องงานวิจัยนะคะการเลือกตัวอย่างที่ทำสถานีวิทยุทำวิจัยนะคะปรากฏว่าพื้นที่นะคะซึ่งแตกต่างจากกรุงเทพปริมณฑลนะคะท่านเอากรุงเทพปริมณฑลไปไว้ไหนนะคะท่านยกตัวอย่างประจวบสุพรรณบุรีฉะเชิงเทราอย่างเงี้ยนะคะกรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ยนะคะมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องของแนวการคัดเลือกนะคะอันที่สองก็คืองานวิจัยเนี้ยถ้าเสร็จแล้วนะคะกลัวถูกคุกค่ะเพราะว่าเราอยู่ในวิทยุชุมชนเนี่ยเราต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีการกระจายอำนาจสร้างความเข้มแข็งให้กับตนเองนะคะแต่ถ้าหากว่าเหลือถึงอันเดียวคือเรื่องของการมีส่วนร่วมถ้าอันอื่นเนี่ยออกมาเนี่ยเราถูกคุกไปอยู่ในลูกไก่ในกำมือของใครก็ไม่รู้นะคะนี่คือเรื่องความกลัวนะคะก็อันที่สามก็คือเรื่องกองทุนนะคะกำลังน้อยใจอาจารย์พนาหรือว่าให้แต่หน่วยงานใหญ่ๆเช่น80 ล้านอย่างเงี้ยนะคะคือเราอ่านมาละอาจข้อมูลอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้นะคะแต่ว่าบอกว่ามหาลัยหรือว่าหน่วยงานใหญ่ๆเนี่ยได้ไปเป็น 50-60 ล้านหรือ 80 ล้านนะคะเราขอไปเนี่ยในเรื่องของเครือข่ายสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชนเนี่ยขอไม่ถึง3 ล้านนะคะก็รอแล้วรอเล่านะคะรอฟังวันที่15 สิงหาเนี่ยจะได้หรือเปล่านะคะนี่ก็เป็นส่วนที่เรารอคอยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ นี่เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้ฟังข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นเกี่ยวกับงานวิจัยครั้งนี้ แล้วก็มีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับความอยู่รอดที่เราจะช่วยกันสนับสนุนชุมชนให้อยู่ได้ทางวิชาการเองก็พร้อมจะสนับสนุนทาง
สู่ที่พวกเราทุกคนที่เป็นคนทำงานในชุมชนเราพร้อมที่จะสนับสนุนตัวเองด้วยอะไรบ้างด้วยความรู้ที่มีอยู่เนี่ยเราจะใช้มันยังไงด้วยคนที่ไปอยู่ในแนวหน้าที่ทำงานบอกว่าอยากให้เราไปช่วยเนี่ยเราจะช่วยท่านยังไงผมคิดว่าช่วงบ่ายเราจะมาช่วยกันเติมเต็มนะครับกราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.ธนาทองมีอาคมรองศาสตราจารย์ดร.อุบลรัตน์สิริยุวศักดิ์และก็คุณสาโรจน์แววมณีปรบมือดังๆ